กว่าจะได้เรือขึ้นมา1ลำนั้นมีขั้นตอนการผลิตมากมายซึ่งขั้นตอนแรกๆของการผลิตเรือจำลองนั้นก็จะเป็นการซื้อไม้คัดไม้และการตัดไม้สวัสดีครับผมชเวงโลดเจริญสุขเกษมหรือในแบรนด์ของชเวงเรือโบราณขอมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการซื้อไม้คัดไม้และการตัดไม้เพื่อที่จะนำสิ่งเหล่านั้นมาผลิตเป็นเรือจำลองแหล่งที่มีการซื้อขายไม้สักที่ใหญ่ที่สุดของประเทศก็คือที่แถวบางโพตรงจุดนั้นก็จะมีอยู่2ซอยก็คือทางเข้าซอยประชาญนฤมิตรซึ่งทั้ง2ซอยนั้นก็จะเป็นการลักษณะวิ่งรถในทางเดียวหรือวันเวย์นั่นเองการซื้อไม้ก็จะสะดวกสบายในการที่จะเลือกหาซื้อไม้เปิดทำการทุกวันเวลาของจันทร์ถึงอาทิตย์ซึ่งพี่น้องก็จะสามารถที่จะหาซื้อไม้ทุกชนิดตามแหล่งบางโพนี้ได้ด้วยตนเองส่วนในงานเรือจำลองของผมนั้นผมมักที่จะไปซื้อไม้ที่ร้านประจำของผมซึ่งร้านนี้ก็คือร้านพ่อพงษ์พาณิชย์นั่นเองเหตุที่ผมไปซื้อร้านนี้ประจำ1เพราะผมเป็นลูกค้าของร้านนี้เกินกว่า10ปีขึ้นไป2ร้านนี้ให้ผมเลือกขนาดของไม้เลือกรูปแบบของไม้ให้ผมคัดไม้ที่ดีที่สุดสวยที่สุดเพื่อที่จะนำไม้เหล่านั้นผลิตเป็นเรือจำลองข้อที่3ร้านนี้ผมสามารถที่จะเลือกซื้อไม้ตามขนาดที่ผมต้องการไม่ว่าจะเป็นขนาด1ฟุต2ฟุต3ฟุตหรือ8ฟุต10ฟุตเพื่อที่จะนำมาเรือจำลองหรือนำมาประกอบเป็นตู้กระจกให้กับลูกค้าผมจึงเลือกร้านที่ตอบสนองความต้องการของผมได้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เนื้อหาในคลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายการกบนอกกระดาษที่เป็นรายการสาระที่ถ่ายทำการกำเนิดของเรือจำลองของผมก็ต้องขอบคุณรายการกบนอกกระดาษที่เอื้อเฟื้อข้อมูลและภาพบางส่วนในการทำคลิปของผมด้วยนะครับเมื่อเราได้ไม้ตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วในแต่ละล็อตที่เราไปซื้อเราก็นำไม้นั้นกลับมาที่บ้านเพื่อให้ไม้ที่เราซื้อมานั้นแห้งสนิทพร้อมที่จะใช้งานในขั้นตอนต่อไปแต่ลักษณะและข้อควรระวังในการที่เราจะตัดไม้นั้นเราควรที่จะตั้งไม้ขึ้นไม่ควรที่จะตั้งไม้เป็นแนวนอนเพราะถ้าหักไม้โดนแดดมากๆไม้ก็จะมีการโก่งงอทำให้ไม้นั้นไม่ตรงและเสียรูปไปนั่นเองการตากไม้ที่ดีเมื่อเราตากได้สักครึ่งค่อนวันเราควรที่จะพลิกไม้กลับมาอีกด้านหนึ่งตั้งไม้กลับมาอีกด้านหนึ่งเพื่อให้หน้าทั้ง2ด้านนั้นเกิดการแห้งสนิทและทำการตากแบบนี้ประมาณ 2-3 วันก็ทำการเก็บไม้ทั้งหมดเข้าในที่ร่มเพื่อที่จะได้นำไปใช้ในงานขั้นตอนต่างๆของการผลิตเรือจำลองต่อไปเมื่อถึงกระบวนการผลิตเราต้องมีการคำนวณก่อนว่า1ลำเราต้องใช้ไม้กี่ท่อนลักษณะไม้ที่ผมเลือกใช้นั้นก็จะเป็นไม้สักทองเกรด A เกรดที่สวยที่สุดซึ่งจะมีความหนาประมาณ1นิ้วคูณ2นิ้วความยาวก็ประมาณ3ฟุตครึ่งในการผลิตเรือ1ลำที่มีความยาวของเรืออยู่ที่1.50 เซนนั้นก็จะใช้ไม้อยู่ประมาณ 7-8 ท่อนซึ่ง 7-8 ท่อนนั้นเราต้องมีการที่จะต้องมาผ่าซอยให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการอีกครั้งหนึ่งซึ่งในคลิปนี้เราจะลงรายละเอียดในการผ่าไม้ซอยไม้แล้วก็ทำการตากไม้ถึงขั้นตอนสุดท้ายที่จะนำไม้ไปขึ้นเป็นลำเรือเมื่อเราทราบจำนวนที่เราจะต้องใช้แล้วเราก็มาทำการแยกสีของไม้อีกครั้งหนึ่งว่าสี8ท่อนนี้มีสีที่มันใกล้เคียงกันหรือไม่และพยายามเลือกไม้ที่มีลวดลายเป็นเส้นตรงและไม่ควรใช้ไม้ที่มีลักษณะย้อนหรือทะแยงของเนื้อไม้หรือมีตาซึ่งกลุ่มนี้เราได้คัดเลือกจากที่ร้านขายไม้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วแต่บางครั้งก็อาจจะหลุดลอดสายตาเราเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะผ่าไม้เราต้องมีการคัดเลือกไม้อีกครั้งหนึ่งและเหตุที่เราต้องการที่จะเลือกไม้ตรงนั้นสาเหตุหลักก็มาจากการขึ้นลำเรือมันต้องมีการดัดไม้ให้โค้งงอตามโครงสร้างของลำเรือและถ้าหากว่าเราเอาไม้ที่มีตาหรือไม้มันทะแยงสวนทางอยู่แล้วนั้นโอกาสช่วงจังหวะที่เราเข้าโค้งไม้อาจจะหักได้ง่ายจากนั้นเราก็ทำการผ่าไม้ซึ่งในจุดนี้พี่น้องบางคนก็อาจจะใช้ลักษณะเป็นเลื่อยวงเดือนหรือเป็นเลื่อยสายพานหรือเลื่อยอื่นๆก็ย่อมได้ไม่ผิด
แต่อย่างไรเราก็ทำการผ่าให้ครบ8ท่อนในคราวเดียวให้จบสิ้นจากนั้นเราก็นำไม้ในส่วนที่เราผ่าไปเรียบร้อยรีดขอบให้เรียบให้เหลือความกว้างอยู่ที่8มิลพอดีเป๊ะส่วนหนึ่งที่ผมเลือกใช้ไวเลื่อยสายพานนี้เหตุผลหลักก็คือ 1. มันกินเนื้อไม้น้อยเพราะว่าของเลื่อยค่อนข้างที่จะเล็กแคบการเสียไม้ในแต่ละช่วงมันเสียหายน้อยที่สุด 2. ก็คือการใช้ใบเลื่อยสายพานในการผ่าไม้ที่ต้องใช้ระยะเวลาในการผ่าแต่ละครั้งบางครั้งต้องใช้เวลาผ่าเป็นวันเครื่องใบเลื่อยสายพานจะมีความคงทนในการผ่าไม้ได้ดีกว่าเลื่อยวงเดือนเราทำการซอยไม้จนครบก็จะได้ลักษณะไม้เป็นมัดลักษณะแบบนี้ซึ่งการซอยในแต่ละท่อนแต่ละมัดนั้นควรแยกให้ชัดเจนมัดใครมัดมันไม่มาปะปนกันในขั้นตอนต่อไปนี้เป็นขั้นตอนที่หลายๆคนมองข้ามแต่มันมีความสำคัญอย่างมากในอนาคตของเรือลำนั้นเมื่อเราทำการซอยไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราต้องเอาไม้ที่ซอยเรียบร้อยเห็นไหมครับมันจะขรุขระทั้งสองด้านเราต้องทำการรีดให้เรียบเพียงแค่1ด้านจำไว้นะครับพี่น้องครับตรงจุดนี้เป็นหัวใจของการทำเรือจะแตกหรือไม่แตกในอนาคตอยู่ตรงจุดนี้ส่วนขั้นตอนมันเป็นอย่างไรนั้นผมจะมาพูดในคลิปถัดไปเมื่อมันถึงขั้นตอนที่ต้องเทเครื่องตรงจุดนี้สำคัญมากพี่น้องต้องทิ้งอีกหน้าหนึ่งให้ขรุขระไว้และทำการรีดเพียงแค่1ด้านเท่านั้นนะครับพี่น้องตรงจุดนี้ลักษณะการซอยไม้นี้ไม่ควรใช้ใบเลื่อยวงเดือนในการซอยไม้ให้บางเหตุเป็นเพราะการใช้เลื่อยวงเดือนในการซอยไม้นั้นไม้จะมีลักษณะทั้งสองด้านเรียบกริบจะไม่มีรอยขรุขระซึ่งจุดนั้นจะเป็นอันตรายต่อเรือลำนั้นในอนาคตผมจะมาบอกเล่าถึงเหตุผลอีกครั้งหนึ่งตอนที่ถึงการเทเครื่องว่าทำไมถึงไม่ควรที่จะให้เรียบทั้งสองหน้ามันควรเรียบเพียงแค่1ด้านตัวอีก1ด้านนั้นของไม้ชิ้นเดียวกันนั้นควรที่จะทิ้งให้มันขรุขระเอาไว้ตามลักษณะไม้ที่เห็นในภาพนะครับเราก็ทำการรีดไม้ให้ครบในทุกๆท่อนเมื่อทำการรีดจนครบทุกๆท่อนแล้วนั้นเราก็เอาไม้ที่รีดเสร็จเรียบร้อยไปผึ่งลมคราวนี้ไม่ได้ไปตากแดดนะครับพี่น้องต้องใส่ใจตรงนี้นิดหนึ่งคือถ้าหากว่าเราผ่าซอยไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นเราไปตากแดดไม้ที่เราตากแดดจะเกิดการแห้งกรอบและเสียหายได้ง่ายหรือไม้ก็อาจจะบิดงอมากเกินปกติทำให้เวลาเราขึ้นโครงสร้างของเรือลำนั้นอาจจะเสียศูนย์ไม่ได้ศูนย์ตามที่เราต้องการเพราะฉะนั้นการผึ่งลมให้แห้งนั้นเป็นวิธีที่ดีที่สุดเราก็ทำการผึ่งลมประมาณ1วันช่วงตอนเย็นเราก็เก็บมัดเป็นท่อนไข่ท่อนมันมัดไข่มัดมันแยกให้ชัดเจนเสร็จแล้วเราก็รวบรวมทั้งหมดเก็บเข้าไปในส่วนที่เราจะจัดเก็บในที่ร่มต่อไปนั่นก็เป็นกระบวนการของการซื้อไม้เลือกไม้คัดไม้ตัดไม้ผึ่งไม้ให้แห้งเพื่อที่จะนำไม้เหล่านั้นรอการผลิตในขั้นตอนของการขึ้นโครงสร้างเรือต่อไปขอขั้นรายการพี่น้องนิดนึงนะครับถ้าพี่น้องท่านใดต้องการเรือจำลองสัก1 ลำโปรดคิดถึงชเวงชิปโมเดลเพราะชเวงชิปโมเดลนั้นเป็นผู้ผลิตเรือของประเทศไทยที่มีรายละเอียดของการผลิตในงานช่างฝีมือที่ดีที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทยและมีรูปแบบเรือมากมายกว่า100รูปแบบเรือซึ่งทุกแบบเรือนั้นก็จะย่อสัดส่วนจากเรือจริงๆทุกประการครับถ้าพี่น้องชอบช่วยกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนื้อหาเกี่ยวกับการผลิตเรือและการผลิตอื่นๆของผมต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ